โดยทะเบียนรถที่บอกไปนะครับถ้าเกิดใครพบเห็นคนในพื้นที่ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันเป็นหูเป็นตาแก้ไขปัญหาฮะโอเคช่วงนี้มาดูในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดกันบ้างนะครับโดยเจ้าหน้าที่มีการตรวจค้นเรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์หลังจากที่ผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาเสพติดให้การว่านักโทษในเรือนจำเนี่ยเป็นผู้สั่งการครับนายอัธพลสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นำกำลังทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกว่า300 นายบุกจู่โจมตรวจค้นเรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์เพื่อป้องกันและกวาดล้างปัญหายาเสพติดหลังได้รับข้อมูลว่านักโทษมีการค้ายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายกับเครือข่ายนอกเรือนจำซึ่งตลอดระยะเวลา2 เดือนเศษที่ผ่านมาสามารถจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดนอกเรือนจำได้หลายครั้งและมีการซัดทอดว่านักโทษในเรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้สั่งการครับอย่างไรก็ตามหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจค้นกว่า1 ชั่วโมงก็ไม่พบยาเสพติดรวมทั้งสิ่งของผิดกฎหมายหรือว่าโทรศัพท์และจากการสุ่มตรวจปัสสาวะก็ไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดครับ